สวัสดีครับผมนายแพทย์ไมตรีพิชญังกูลจาก YouTube Channel นายแพทย์ไมตรีพิชญังกูลวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่31เดือนธันวาคมพุทธศักราช2560วิดีโอที่ผมจะนำเสนอในวันนี้จะเป็นวิดีโอที่ชื่อว่าจดหมายจางวังรำตอนที่7จดหมายฉบับที่5จดหมายจางวังรำนี่ผมได้อัดเป็นวิดีโอไปแล้ว6ตอนได้อ่านจดหมายไปแล้ว4ฉบับเป็นจดหมายของจางวังรำที่เขียนถึงเจ้าสนซึ่งเป็นบุตรชายไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในระดับมัธยมปลายหรือว่าไฮสคูลจดหมายจางวังรำนี่เป็นบทประพันธ์ของนมส.หรือว่ากรมหมื่นพิทยาลงกรณ์หรือถ้าชื่อเต็มก็คือพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ซึ่งเป็นผู้ทรงอิทธิพลหนังสือเล่มนี้จดหมายจางวังรำนี่เป็นหนังสือบังคับที่สมัยตอนผมเรียนมัธยมปลายเป็นหนังสือที่บังคับให้อ่านเมื่อได้อ่านแล้วก็มีความประทับใจแล้วตอนหลังได้มาอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกดีก็เลยมาอ่านให้เพื่อนฟังนมส.นี่ก็อยู่ในสมัยเป็นบทประพันธ์ในสมัยรัชกาลที่5ซึ่งในยุคนั้นจดหมายจางวังรำนี่จะเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือทวีปัญญาหนังสือทวีปัญญาจะเป็นหนังสือที่อยู่ในสังกัดของทวีปัญญาสโมสรซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมกุฎราชกุมารตำแหน่งราชทายาทในขณะนั้นเป็นบรรณาธิการแล้วนมส.ก็เขียนบทความนี้ลงในเขียนจดหมายเนี่ยเขียนบทความเนี่ยลงในหนังสือทวีปัญญาทั้งหมด7ฉบับซึ่งในขณะที่เขียนอยู่นี้ก็รัชกาลที่6ซึ่งในตำแหน่งรัชทายาทนั้นช่วงนั้นก็ไปราชการที่เชียงใหม่แล้วก็ได้ให้นมส.เนี่ยหรือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนี่ยเป็นบรรณาธิการชั่วคราวก็พระองค์ท่านไปราชการ6เดือนก็จดหมายก็หนังสือก็ออกเดือนละฉบับเดือนละฉบับก็ได้ทั้งหมดได้6ฉบับ6ตอนบวกกับอีกตอนหนึ่งคือหลังจากที่พระองค์ได้กลับมาจากเชียงใหม่แล้วก็ไปอีกเดือนหนึ่งนมส.เขียนหนังสือดีมากแล้วก็คลาสสิกมากมีรูปแบบที่เฉพาะตัวซึ่งไม่มีใครเหมือนทั้งวาทะทั้งความวิจิตรความคลาสสิกอะไรซึ่งไม่มีใครเหมือนและน่าอ่านมากทุกเล่มนมส.ก็ประพันธ์หนังสือไว้มากมายอย่างเช่นเรื่องของนิทานเวตาลนี่ก็ท่านก็เป็นผู้ประพันธ์เป็นผู้นิพนธ์ผมได้อ่านไปแล้วอ่านเป็นวิดีโอไปแล้ว6ตอนอ่านจดหมายไปแล้ว4ฉบับวันนี้จะเป็นวิดีโอจดหมายจางวังรำตอนที่7แต่จะเป็นจดหมายฉบับที่5ถ้างั้นผมอ่านให้ฟังนะครับ จดหมายจางวังรำตรงนี้หน้านี้ก็จะเป็นโปรยหน้าก่อนนะยังไม่ได้เข้าหัวเรื่องนะผมอ่านที่โปรยหน้าก่อนฉบับที่5เขียนถึงนายสนผู้บุตรเมื่อนายสนขอถอนคำเรื่องที่จะคิดกลับอ้อมทางอเมริกาและญี่ปุ่นอันหนึ่งเมื่อได้เขียนจดหมายฉบับที่4ไปถึงบุตรชายแล้วจางวังรำก็ออกจากฉะเชิงเทราไปธุระทางเชียงใหม่นายสนกลับมาจากยุโรปยังไม่ได้พบกับบิดาแต่ได้เข้าทำการในบริษัทไม่สู้พอใจอยู่บ้างจึงเขียนหนังสือฟ้องไปยังบิดาผมเท้าความกลับไปใน4ฉบับแรกก็คือตอนที่ไปอยู่ยุโรปอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยจางวังรำก็คือบิดาของนายสนนี่ก็เขียนจดหมายไปทั้งหมด4ฉบับก็ไปสั่งสอนลูกนั่นแหละจบมัธยมปลายแล้วจบไฮสคูลแล้วจะเรียนระดับปริญญาตรีในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตหรือว่า BA ก็คือ Bachelor of Art เนี่ยจางวังรำก็ไม่เห็นด้วยบอกให้รีบกลับมาทำงานตอนนี้พอตอนจะกลับโอเคไม่เรียนก็ไม่เป็นไรก็เลิกลงความตั้งใจที่จะเรียนแต่เวลาจะกลับนี่เจ้าสนนี่ก็ขออนุญาตคุณพ่อก็คือจางวังรำเนี่ยว่า
ขออนุญาตให้เดินทางอ้อมรอบโลกก็คือแทนที่จะกลับจากยุโรปโดยตรงมาลงขึ้นเรือจากยุโรปแล้วมาลงที่สิงคโปร์แล้วก็ต่อมาที่ไทยเนี่ยซึ่งเป็นทางการเดินทางในยุคนั้นซึ่งเป็นทางตรงแล้วก็ใช้เวลาใช้ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดในยุคนั้นไม่เหมือนยุคนี้ที่ใช้เครื่องบินอะไรทีนี้คุณพ่อไม่เห็นด้วยคุณพ่อก็ไม่เห็นด้วยที่เจ้าสนจะเดินทางไปแอฟริกาแล้วก็ไปญี่ปุ่นก็คืออ้อมรอบโลกแล้วก็กลับมาเมืองไทยตรงนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วก็เสียเวลาไปอีกนานเป็นเดือนทีเดียวสุดท้ายเจ้าสนก็บอกโอเคถ้างั้นไม่ต้องไปก็ได้ก็กลับมาโดยตรงดังนี้พอหลังจากที่ในช่วงที่กลับมาแล้วเขียนจดหมายจางวรำเขียนจดหมายฉบับที่4ให้นายสนแล้วตัวเองก็ไปออกจากฉะเชิงเทราแล้วก็ไปทำธุระที่เชียงใหม่แล้วก็แวะที่กรุงเทพแต่ตอนนั้นนายสนก็กลับมาแล้วก็ยังเลยไม่ได้เจอบิดานายสนก็เข้าไปทำงานที่โรงสีของจางวังรำทำไปสักช่วงหนึ่งก็ไม่พอใจก็เขียนจดหมายไปฟ้องบิดาไปฟ้องจางวังรำฟ้องคุณพ่อว่าไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้จางวังรำเขาก็ตอบจดหมายกลับมาดังนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังจดหมายฉบับนี้จางวังรำเขียนที่กรุงเทพกรุงเทพวันที่20พฤศจิกายนถึงเจ้าสนผู้บุตรจดหมายของเจ้าเขียนจากยุโรปขอถอนคำเรื่องที่จะกลับทางอ้อมฉบับหนึ่งเขียนจากฉะเชิงเทราฟ้องสมุแสงหัวหน้าในออฟฟิศของเจ้าฉบับหนึ่งนั้นข้าได้รับแล้วเวลานี้ข้ากลับมาถึงกรุงเทพยังจะพักอยู่อีกหลายวันมีเวลาที่จะตอบจดหมายของเจ้าจึงขอตอบทั้ง2ฉบับพร้อมกันทีเดียวผมหยุดแค่นี้ก่อนก็หมายความว่าตอนที่เจ้าสนกลับมาจากยุโรปพ่อก็ไปเชียงใหม่แล้วตอนนี้พ่อกลับมาจากเชียงใหม่แล้วตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพแต่ว่ายังไม่กลับฉะเชิงเทราจะพักอยู่ที่กรุงเทพอีกหลายวันก็เลยขอตอบจดหมายของเจ้าสน2ฉบับไปพร้อมกันจดหมายของสนฉบับที่1ก็เขียนจากยุโรปมาว่าโอเคเลิกล้อความตั้งใจที่จะกลับทางอเมริกาญี่ปุ่นแล้วฉบับที่2ก็เป็นจดหมายที่เข้าทำงานในโรงสีของพ่อแล้วแต่ไม่พอใจสมุหาแสงนี่ก็จะเป็นหัวหน้าออฟฟิศก็เป็นหัวหน้าของเจ้าสนนั่นแหละ เป็นเจ้านายของเจ้าสนก็คงไม่พอใจแล้วก็เขียนไปฟ้องบิดานะผมอ่านต่อนะในจดหมายที่เขียนจากยุโรปนั้นจะพูดจาดูเข้าท่วงทีขึ้นมากเพราะมีใจความมากในจำนวนคำน้อยหาสู้ใช้หน้ากระดาษเป็นทุ่งที่น้ำท่วมมีผักบุ้งหลงเหลงอย่างแต่ก่อนไม่จดหมายของเจ้าฉบับนี้ถ้าเป็นทองคำนี้เนื้อเกือบ6กะรัตไม่ใช่ครึ่งกะรัตอย่างที่เคยมาหนังสือที่ยืดยาวแต่ไม่ใคร่มีใจความนี้ถ้าจะว่าไปก็เหมือนกับขนุนอ้วนโตเปลืองที่เปล่าๆน้ำหนักไม่กี่มากน้อยและราคาก็สัก2 อัดรสกำมังพารากราฟนี้ก็จางวังรำก็สรุปว่าจดหมายที่ส่งจากยุโรปมานั้นในคราวนี้ที่บอกว่าจะไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะกลับทางยุโรปทางอเมริกาและญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็เขียนได้ดีมากเมื่อเทียบกับจดหมายฉบับก่อนๆเพราะในฉบับนี้มีใจความในฉบับก่อนๆมีแต่น้ำถ้าเทียบกับทองคำจดหมายฉบับนี้เทียบเท่าทองคำ6 กะรัตแต่ถ้าเป็นฉบับก่อนๆที่มีแต่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่มีสาระอะไรนั่นก็แค่ครึ่งกะรัตแค่นั้นเองนะผมอ่านต่อธรรมดาผู้ที่จะเป็นพ่อค้าม้าขายควรต้องฝึกหัดการพูดจาให้เป็นไปตามวิธีที่ชอบอันเป็นวิธีสั้นจำง่ายที่สุดคือข้อที่1ให้มีข้อที่จะพูดข้อที่2พูดออกไปข้อที่3หยุดพูด3ข้อเท่านี้พอผมทวนนะครับข้อ1ให้มีข้อจะพูดข้อ2พูดออกไปข้อ3หยุดพูด3ข้อเท่านี้เป็นพอผมอ่านต่อนะการที่จะลงมือพูด
แต่เมื่อยังไม่มีอะไรจะพูดและเมื่อสิ้นเรื่องแล้วก็ยังไม่หยุดพูดนั้นอาจพาผู้พูดไปขึ้นศาลและโรงพยาบาลคนขอทานทั้งอาจพาไปไหนๆก็ได้เว้นแต่สุขติเท่านั้นในบริษัทของเราก็จ้างหมอความไว้ทำงานแผนกพูดมากอยู่ส่วนหนึ่งแล้วเสียเงินเดือนอยู่เดือนละหลายช่างถ้าดูเผินๆก็ค่อนข้างจะแพงอยู่สักหน่อยแต่นักทำหน้าที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้บริษัทต้องไปขึ้นศาลอันเป็นที่ซึ่งถ้าใครเว้นได้ก็ไม่ควรเข้าไปใกล้ไกลเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นบริษัทจึงยอมเสียเงินเดือนจ้างมาไว้เปรียบเหมือนไปเพชรบูรณ์ยอมกินยาควินินไว้วันละ3 แกลนดีกว่าปล่อยให้จับไข้พวกที่ไปเที่ยวโคราชบางคนกลับมาเล่าว่าไปโคราชนอนกลางวันไม่ได้ถ้าขืนนอนเป็นจับไข้เพราะฉะนั้นอดนอนกลางวันเสียวันละ2 ชั่วโมงดีกว่านอนคราวเดียวกันตั้ง3 เดือนอย่างเดียวกับถ้ากลัวฟาร์มก็จ้างหมอความมาไว้เป็นแขกยามในทางฟาร์มเสียเลยทีเดียวดีกว่าปล่อยให้ขโมยขึ้นบ้านได้ผมอธิบายตรงนี้นะผมหยุดแค่นี้ก่อนหยุดพารากราฟนี้ไว้ก่อนว่าถ้าในพารากราฟนี้จำวันรำก็สอนวิธีที่จะเป็นพ่อค้าจะเป็นนักธุรกิจในอนาคตก็คือเป็นคนเนี่ยถ้าสมมติเราจะเปิดปากพูดเนี่ยมันมี3 หัวข้อคือต้องมีเรื่องที่จะพูดก่อนแล้วก็พูดออกไปพูดจบก็หยุดเลยไม่ควรพูดมากเพราะว่าถ้าพูดมากเนี่ยมันหลุดได้พอมันหลุดแล้วบางทีก็ไปละเมิดคนอื่นไปกระเทือนคนอื่นไปถึงกับเป็นคดีต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มกันเพราะฉะนั้นจำไว้เลย3 ข้อก็คือต้องนึกหัวข้อให้ได้ที่จะพูดก่อนต้องมีหัวข้อที่จะพูดมีเรื่องที่จะพูดแล้วพูดเท่าที่จำเป็นแล้วก็พูดออกไปพอพูดจบแล้วก็หยุดพูดเพราะถ้าไม่มีหัวเรื่องที่จะพูดมันก็ไม่รู้ไปยังไงก็พูดไปเดี๋ยวก็ตกหลุมเดี๋ยวก็ไปกระเทือนกระทบละเมิดคนอื่นได้หรือพอพูดหยุดแล้วจบแล้วก็ยังพูดต่ออย่างนี้ก็เดี๋ยวมันก็หลงได้มันก็พลาดได้เพราะเวลาปากของคนพูดบางทีมันไม่ทันได้ยั้งคิดมันไม่สุขุมพอนะก็เหมือนกันเพราะถ้าสมมติเราเป็นคนพูดมากไม่รู้จักวิธีการพูดเนี่ยโอกาสที่จะต้องขึ้นศาลเนี่ยมันก็เยอะไปละเมิดคนอื่นหรือจะต้องไปโรงพยาบาลแบบคนขอทานก็มีคือแบบพูดมาแล้วถูกคนกระทืบคุณต่อยปากเอาอะไรแบบนี้เป็นแผลเป็นอะไรคนหามเข้าโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้ถ้าอย่างเขาก็ยกตัวอย่างว่าในบริษัทในโรงสีของจำวันรำเนี่ยของพ่อเนี่ยก็จ้างหมอจ้างทนายไว้ประจำเลยเอาไว้แก้ต่างพวกนี้เอาไว้ปรามเอาไว้ดูแลคดีความทั้งหลายที่ก่อนที่จะถึงศาลเอาไว้ป้องกันก็อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันดีกว่าแก้ก็เปรียบดีมากเปรียบเสมือนจะไปเพชรบูรณ์ให้กินยาควินินก่อนเพราะสมัยก่อนเพชรบูรณ์นี่มันเป็นดงมาลาเรียเป็นมาลาเรียเนี่ยเยอะมากเลยนะก็ก่อนจะไปก็กินควินินสัก3 กรัมก่อนป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมากินควินินมันต้องเสียค่ารักษาไปโรงพยาบาลอะไรเยอะแยะหรือก็มีคนบอกว่าถ้าไปโคราชเนี่ยห้ามนอนกลางวันนะถ้านอนกลางวันนี้ก็จะเป็นไข้ไปหลายวันก็เป็นพวกยุงนะเป็นไข้นอนกลางวันก็จะเป็นไข้จับสันอะไรพวกนี้ถ้ายุงมากัดยุงในบ้านเพราะฉะนั้นเป็นพวกมาลาเรียเนี่ยพวกไข้จับสันเนี่ยถ้าสมมติมันยุงมันชอบกัดกลางวันไม่ใช่ยุงลายไอ้ไข้เลือดออกนะไข้เลือดออกไม่ใช่ไข้มาลาเรียโทษทีไข้มาลาเรียนี่ต้องเข้าป่าเป็นยุงป่าแต่ไข้ไอ้นี้คือไข้เลือดออกเขาบอกว่าถ้าไปโคราชในยุคนั้นไข้เลือดออกเยอะมากแต่ยุคนั้นนะประมาณ100 ปีที่แล้วข้อมูลพวกนี้ผมก็ไม่รู้จางวันรำเขียนไว้เรื่องนี้ก็บอกว่าถ้านอนกลางวันแล้วยุงกัดเนี่ยมันก็จะเป็นไข้แล้วถ้าเป็นไข้ในยุคนั้นเนี่ยมันเสี่ยงมากนอนโรงพยาบาลไปยิง3 เดือนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเราไปโคราชในยุคนั้นก็อดนอนกลางวันไม่ต้องนอนเลยสัก2 ชั่วโมงดีกว่าที่จะต้องไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน2-3 เดือนแบบนี้เป็นต้นในแนวคิดตรงนี้ก็คือไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นแต่เราจะทำการอะไรก็แต่ก็คิดให้จบแล้วก็ป้องกันไว้ดีกว่าที่จะมาแก้ทีหลังก็เหมือนกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันถ้าเราป้องกันได้
ก็ไม่ต้องไปรักษา ไม่ใช่ปล่อยให้เส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็ไปถางออกก็ไปทำบอลลูนมันก็ไม่เวิร์กป้องกันไว้ก่อนเหมือนกันนะครับการป้องกันดีกว่าการแก้มันดีกว่าแล้วก็ใช้เงินน้อยกว่าใช้เวลาน้อยกว่าแล้วก็ง่ายกว่าผมอ่านต่อนะแต่การพูดมากนั้นก็มีเวลาที่สมควรอยู่บ้างเป็นต้นว่าเวลาเกี้ยวหยิ่งเช่นนี้จะพูดให้เรื่อยเหมือนขับรถยนต์ก็ชอบจะหยุดก็ต่อเมื่อแวะเก็บดอกไม้ตามทางอันนี้ก็จำกำลังก็บอกไอ้การพูดมากเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะพูดมากนะมันก็มีแต่ถ้าเราเป็นพ่อค้าเนี่ยเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็อย่าพูดมากมีหัวข้อที่จะพูดออกไปพูดเสร็จแล้วก็จบแล้วก็หยุดพูดแต่การพูดมากมันก็แล้วแต่โอกาสอย่างถ้าสมมติจะเกี่ยวผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ต้องพูดไปเรื่อยๆเหมือนขับรถยนต์ไม่มีวันหยุดเลยจะหยุดไม่มีเวลาหยุดเลยจะหยุดก็ต่อเมื่อตอนลงไปเก็บดอกไม้ตามทางแค่นั้นเองถ้าหยุดพูดเมื่อไหร่สาวเจ้าเขาจะไปรู้ได้ไงเราคิดยังไงคุณรักเขาก็บอกรักไปเลยอย่าให้เสียเวลาอย่าให้สายกันไปเดี๋ยวให้คนอื่นจ้องอยู่ก็จะฉกไปก็จะมาบอกก่อนพอมารู้อีกทีอ้าวทำไมพี่ไม่บอกหนูอ่ะยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นการพูดมากบางทีก็จำเป็นเนี่ยคือคลาสสิกมากหนังสือของจางวังรำของนมส.นะผมอ่านต่อนะอันหนึ่งเจ้าจะต้องจำไว้ว่าทำคมในฝักมันง่ายกว่านอกฝักทำฉลาดโดยอาการมันง่ายกว่าฉลาดโดยวาจาเจ้าจงปล่อยให้ไอ้ข้างโน้นมันพูดมากกว่าเจ้าพูดเองฟังมันพูดมากกว่าปล่อยให้มันฟังเราพูดเพราะคนที่นิ่งฟังนั้นขยายขี้เธอไม่ได้และอาการที่ฟังย่อมทำให้เจ้าข้างโน้นนึกว่าตัวพูดเพราะเป็นการยอด้วยกริยาไปในตัวดังนี้ดีนักมนุษย์เรามีมากซึ่งถ้าให้มีคนนั่งฟังนิ่งๆโดยอาการตั้งใจฟังก็คงจะพูดจนหมดพุงไส้เน่าไส้หนอนมีอยู่กี่ขดก็คงจะสาวออกมาอวดหมดทั้งนั้นคำฝรั่งมีอยู่ว่าเงินพูดได้แต่ที่จริงมันพูดต่อเมื่อเจ้าของเป็นคนปากโป้งและถ้าเช่นนั้นมันจะพูดอะไรออกมาแต่ละคำก็ล้วนแล้วแต่จะบาดหูคนทั้งนั้นส่วนความจนเร้นเค้นนั้นก็พูดได้แต่มันจะพูดว่าอะไรไม่มีใครอยากจะฟังผมหยุดพารากราฟนี้ไปก่อนเนี่ยจังหวังรำเขาบอกว่าเราไม่ต้องพูดมากนะเราการเป็นคนนิ่งๆสุขุมยืนหล่อๆเท่ๆคมในฝักการทำคมในฝักมันง่ายกว่าคมนอกฝักทำฉลาดโดยอาการมันง่ายกว่าฉลาดโดยพูดจาบางทีเราลืมไปแล้วก็พูดนึกว่าพูดออกไปมากแสดงปัญญาแต่จริงๆการพูดมากบางทีเป็นการขยายขี้เถ้ขยายบางทีเราพูดแล้วเรารู้เลยคนนี้ปัญญามีแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่พูดคนมันก็ไม่รู้ยืนรอเราเท่ๆนะช้ำฉลาดโดยอาการมันง่ายกว่าฉลาดโดยวาจาเจ้าจงปล่อยให้ไอ้ข้างโน้นมันพูดมากกว่าเจ้าพูดเองฟังมันพูดออกฟังมันพูดมากกว่าปล่อยให้มันฟังเราพูดเพราะคนที่นั่งนิ่งฟังนั้นขยายขี้เถ้อไม่ได้และอาการที่ฟังย่อมทำให้เจ้าข้างโน้นนึกว่าตัวพูดเพราะเป็นการยอด้วยกริยาไปในตัวดังนี้ก็หมายความว่ามันสองฝ่ายใช่ไหมเรากับเขาถ้าเราเป็นคนพูดมากเขาฟังมากเขาพูดมากเราฟังมากสองฝ่ายอันนี้เราอันนี้เขาพูดมากเราฟังมากเราก็รู้แล้วปัญญาของเขาแต่ถ้าสมมติเราเป็นคนพูดมากแล้วเขาฟังมากเขาก็รู้เรามีขี้เถ้อกี่ก้อนสมองเรามี IQ เท่าไหร่มีภูมิปัญญาเท่าไหร่เราก็รู้หมดเลยเพราะฉะนั้นจงฟังให้เยอะเข้าไว้ฟังให้เยอะเข้าไว้แล้วถ้าสมมติเราสุขุมเราตั้งใจฟังก็เหมือนแล้วเป็นการให้เกียรติให้คนฟังแล้วจังหวะบอกว่ามนุษย์ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบพูดมากกว่าคนฟังแล้วถ้าสมมติเราตั้งใจฟังคนตั้งใจฟังมนุษย์คนที่เราสนทนาด้วยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นกริยาที่ให้เกียรติเขาเป็นการให้เกียรติเป็นการยอด้วยกริยา
อันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าผมเคยอัดวิดีโอไว้วิดีโอหนึ่งก็มีคำพูดคำหนึ่งจำได้ว่าคนบางคนถ้ายืนอยู่เฉยๆแล้วจะหล่อมากจะเท่มากจะสวยมากจะเก๋มากแต่เมื่อไหร่ที่เธอปริปากออกมาเธอแทบจะไม่มีราคาเลยแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือในเรื่องของการพูดในการฝึกการพูดไม่ว่าในหลักสูตรไหนๆก็จะมีหัวข้อหนึ่งที่ฝึกให้เราเป็นคนฟัง การฟังยากกว่าการพูด โอเคแต่นี้มันก็มีอันหนึ่งที่บอกว่าในภาษิตฝรั่งนะที่บอกว่าเงินพูดได้แต่จริงๆจำกันหลับบอกว่าไอ้เงินที่มันจะพูดได้ต่อเมื่อมันไปง้างไอ้คนปากโป้งเท่านั้นเองก็คือเอาเงินซื้อซื้อไอ้เรื่องนี้นะคุณบอกผมมาผมให้คุณ50,000 100,000อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคนปากโป้งเนี่ยมันไม่มีเงินมันก็พูดของมันแต่ถ้าคนที่สุขุมแล้วว่ามีเงินก็ง้างปากเขาไม่ได้อันนี้ผมอ่านต่อนะฮะ ข้าพูดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยเกรงอยู่ว่าเจ้าค่อนข้างจะเอียงไปข้างเป็นผู้พูดมากกว่าเป็นผู้ฟังอย่างเดียวกับเด็กหิวไปนั่งกินโต๊ะมันมักอยากกินขนมกลางโต๊ะเสียก่อนซุปมาถึงธรรมดาคนพูดมากเหมือนเด็กที่ตักกรามไอศครีมจำพวกหนึ่งอยากพูดคนเดียวอย่างที่จำพวกที่สองอยากให้สำรับข้าวหวานเป็นไอศครีมไปทั้ง2 สำรับแกงเผ็ดแกงจืดยำใหญ่ยำยวนปลาแห้งแตงโมเป็นไอศครีมไปตลอดจนทองหยิบทองฝอยเช่นนี้จึงจะสาแก่ใจจังหวะเราก็เปรียบเสมือนคน2 จำพวกไอ้พวกหนึ่งก็เหมือนเด็กเด็กเวลาไปนั่งกินต้มจะกินขนมหวานก่อนที่จะกินพวกซุปพวกอะไรทั้งหลายจริงๆขนมหวานเนี่ยมันต้องใช้ตบท้ายเพราะถ้ากินขนมหวานก่อนแล้วไปกินอย่างอื่นมันก็จุกแล้วมันกินต่ออะไรไม่ได้แต่อีกพวกหนึ่งก็จะเป็นคนพูดตลอดเวลาเลยเหมือนกินเด็กกินไอศกรีมไม่ว่าจะเป็นแกงอะไรจะเป็นยำแกงเผ็ดแกงจืดยำใหญ่ยำยวนปลาแห้งแตงโมอะไรพวกนี้เด็กมันบอกขอถ้าเป็นไอศครีมได้หมดมันจะดีเลยจะชอบเลยก็คือเป็นคนพูดตลอดเวลาไม่ยอมให้คนอื่นพูดเป็นคนชอบพูดเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้จังหวะหลังก็เสนอก็บอกสอนเจ้าสนว่าควรจะเป็นคนหัดฟังมากกว่าหัดพูดมากไอ้ที่จะพูดก็มีหัวข้อที่จะพูดออกไปแล้วก็จบแล้วก็หยุดให้ได้แล้วก็ฟังนะเป็นการสอนวิชาค้าขายของเจ้าของเราการที่เจ้าตกลงตามทางที่ถูกรีบกลับมาทำการงานเช่นนี้ก็เป็นที่ชอบใจของข้าแต่เจ้าจะต้องตั้งหน้าทำไปให้ตลอดเสมียนที่เข้าทำงานใหม่ๆนั้นข้าได้เห็นมามากแล้วที่ในเดือนแรกตั้งใจทำงานจนเหงื่อไหลใครย้อยด้วยกลัวว่าถ้าทำน้อยไปจะถูกไล่ครั้นเดือนที่2ออกจะอยากจะถูกไล่เสียให้สิ้นเรื่องจะได้ไปหางานที่อื่นซึ่งไม่สู้หนักนักต่อเดือนที่3จึงทราบว่าทำงานเพียงวันละเท่าไหร่จึงพอที่จะไม่ถูกไล่ต่อไปก็ทำเพียงวันละเท่านั้นในพารากราฟนี้เจ้ากระหล่ำก็บอกว่าก็โอเคที่รีบกลับมาทำงานเนี่ยเรียนจบแล้วรีบกลับมาทำงานไม่ได้ไปเที่ยวต่อหรือไปท่องเที่ยวรอบโลกอะไรแบบนั้นทั้งที่ตัวเองยังหาเงินไม่ได้สักบาทหนึ่งนะโอเคชอบใจมากถูกใจมากดีมากแต่ว่าเมื่อกลับมาทำงานเริ่มต้นทำงานนี้จะต้องมีความเพียรมีความขยันไปให้ตลอดนะก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเห็นมาเยอะแล้วเสมียนของพ่อเนี่ยที่เข้ามาทำงานในบริษัทในโรงสีของพ่อเนี่ยเข้ามาเดือนแรกฟิตมากเลยทำงานมากเลย ตั้งใจทำงานจนเหงื่อไหลใครย้อยเพราะกลัวว่าในเดือนแรกถ้ากลัวว่าทำน้อยไม่ขยันเขาก็ไม่เอาอาจจะอยู่ในช่วงโปรก็ได้แต่นี้พอเดือนที่2เนี่ย ก็ทำน้อยละซึมกระทือแล้วไม่ทำแล้วไม่มีแรงที่จะทำเบื่อที่จะทำแล้วพอเดือนที่3เนี่ยก็จะทราบว่าทำงานแค่ไหนถึงจะไม่ถูกไล่ออก
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานแค่เพียงไม่ถูกไล่ออกซึ่งนี่เป็นบุคลิกที่ไม่ค่อยดีที่ไม่ถูกต้องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองหรืองานเป็นลูกพนักงานบริษัทหรือเป็นลูกจ้างถ้าเป็นแบบนี้คือขาดความเพียรพ่อก็บอกว่าถ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องขยันให้ตลอดไม่ใช่เป็นขยันเดือนที่1พอเดือนที่2ก็ไม่เอาแล้วเหนื่อยพอเดือนที่3ก็รู้แล้วว่าทำแค่นี้ก็พอแล้วก็ไม่ถูกไล่ออกแล้ว อันนี้ก็คงจะหาความเจริญความก้าวหน้าได้ยากนะครับผมอ่านต่อนะเมื่อข้ารับจ้างเป็นเสมียนอยู่ห้าง8 ตามีเพื่อนเสมียนด้วยกันคนหนึ่งชื่อเจ้าซุ่นเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับข้าแต่นิสัยไม่เหมือนกันด้วยเจ้าซุ่นคิดมั่งมีเร็วจนข้าหายใจไม่ทันดูเหมือนพรวดพร่านก็จะเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวแต่ไม่สู้ปรากฏว่าจะเป็นวิธีใดแน่กล่าวอยู่แต่ว่ามีลูกสาวเจ้าสัวคนหนึ่งมั่งมีนักตาพ่อตามใจจนดูเหมือนจะต้องการเดือนดาวตาพ่อก็สั่งให้มาจากเมืองจีนเงินทองจะต้องการเท่าใดเป็นไม่มีขัดแต่ลูกสาวเจ้าสัวคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับความมั่งมีของเจ้าซุ่นตรงไหนก็หาสู้ปรากฏไม่เจ้าวรำก็บอกว่าไอ้นี่เล่าถึงประวัติของพ่อแล้วพ่อเล่าให้ลูกฟังว่าในตอนที่เขาทำงานใหม่ๆเป็นเสมียนอยู่ที่ห้าง8 ตาเนี่ยก็มีเพื่อนเสมียนคนหนึ่งที่เจ้าซุ่นก็รุ่นราวคราวเดียวกันแต่วิธีคิดการทำงานนี่ไม่เหมือนกันเจ้าซุ่นนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่จังหวัดรำยกขึ้นมาสอนเจ้าสนก็บอกว่าเจ้าซุ่นเนี่ยวันๆก็เอาแต่เพ้อก็อยากจะเร็วอยากจะรวยไว้วันรุ่งขึ้นในวันพรุ่งนี้ซึ่งในสังคมทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เราก็เห็นเยอะแยะมาถึงรวยในวันพรุ่งนี้รวยเมื่ออายุอย่างน้อยอายุน้อย100 ล้านก็รวยอยากจะรวยอยากจะเป็นเศรษฐีแต่เจ้าซุ่นนี้ก็เพ้อก็เพ้อแต่ว่าไม่มีอะไรที่แบบมันสัมพันธ์กันได้ถึงเหตุที่จะไปทำให้เกิดความรวยได้ก็อย่างตัวอย่างที่บอกก็มีลูกสาวคนหนึ่งของเศรษฐีคนนี้พ่อเขาตามใจมากเลยเจ้าซุ่นอยากจะรวยแล้วก็อ้างถึงผู้หญิงคนนี้ว่าโอ้เป็นลูกของเศรษฐีคนเดียวแล้วพ่อตามใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าซุ่นก็เพ้อไปแบบนั้น ผมอ่านต่อนะเพราะว่าข้างความคิดเป็นเศรษฐีในรัดนิ้วมือเดียวเป็นไม่มีใครสู้เจ้าซุ่นได้บางคืนเมื่อกินข้าวเย็นแล้วก็ลงมือคิดสคริปต์ออกคิดสคริปต์ออกหนังสือพิมพ์รายเดือนตั้งแต่วันเขาการประมาณ2 ทุ่มครั้นเวลา2 ยามการสำเร็จตลอดตามความคิดอันเฟื่องของเจ้าซุ่นว่าคนมาขอรับซื้อตั้งแสนคนลงพิมพ์ทำงานทั้งกลางวันกลางคืนหนังสือยังไม่พอขายผู้ที่ซื้อไม่ได้แสดงกริยาอาการเศร้าหมองโศกะปริเทวะจนเจ้าซุ่นหลับไปวันรุ่งขึ้นเจ้าซุ่นตื่นสายเกือบจะไปออฟฟิศไม่ทันเวลาต้องรีบร้อนจนล้างหน้าแทบจะไม่ทั่วจังหวะรำก็อธิบายต่อว่าความคิดเพ้อเจ้อเนี่ยเมื่อกี้กรณีที่1เนี่ยก็เที่ยวไปเพ้อว่ามีลูกเศรษฐีแล้วสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้พ่อตามใจอย่างนั้นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าซุ่นอยากรวยรัดนิ้วมืออยากจะไปขอแต่งงานว่างั้นเถอะแต่ก็ไม่รู้จักไอ้ลูกของเศรษฐีกันนะแต่ในกรณีที่2จังหวะรำยกตัวอย่างขึ้นมาว่าบางทีพอ2 ทุ่มขึ้นเตียงแล้วก็นอนเพ้อไปนอนคิดไปว่าจะเปิดกับเขียนสคริปต์แล้วจะเปิดหนังสือพิมพ์แล้วหนังสือพิมพ์จะต้องเป็นหัวสีจะต้องเป็นขาวดำจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้มีสคริปต์อย่างนี้มีลงพิมพ์อย่างนี้พิมพ์คนงานทำงานทั้งกลางวันกลางคืนคิดตั้งแต่2 ทุ่มพอเที่ยงคืนก็เสร็จแล้ว4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็ขายละ2 อย่าง4 ชั่วโมง6 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วก็พิมพ์เสร็จแล้วขายกันเป็นเทน้ำเทท่าแล้วก็หลับไปตื่นเช้าก็ตื่นไม่ทันเพราะมัวแต่คิดมัวแต่เพ้อฝันไปตื่นเช้าก็หลับไม่ทันไปออฟฟิศอันนี้คือนอนเพ้ออย่างเดียวนอนคิดอย่างเดียวบางคืนผมอ่านต่อนะบางคืนเจ้าซุ่นไม่สู้เฟื่องในทางหนังสือจึงลงมือตั้งสคริปต์ทำลงพิมพ์ในเวลา2 ทุ่มครั้งเวลา2 ยามกระดาษตีพิมพ์มีอยู่ในใจเจ้าซุ่นกองสูงกว่าภูเขาทองแบบพิมพ์กรมสรรพากรนอกกรมสรรพากรในแลแบบเรียนกรมศึกษาทั้งปวงเจ้าซุ่นได้พิมพ์หมดครั้นเวลา7 ทุ่มสั่งเครื่องสตรีม80 แรงม้ามาแล้วยังพิมพ์ไม่ทันผู้ที่มาว่าจ้างไม่สำเร็จประสงค์กลับไปเป็นอันมากรุ่งเช้าเจ้าซุ่นก็เกือบจะถูกตัดเงินเดือนไปด้วยไปทำงานไม่ทันตามกำหนดเหมือนคืนที่ออกหนังสือพิมพ์นั้นเหมือนกัน
อันนี้ก็เจ้าซุนก็อันนี้เป็นกรณีที่3บางคืนเจ้าซุนก็ใช้เวลา4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงในการคิดจะตั้งโรงพิมพ์แล้วก็บอกว่าโอ้งานรับหมดเลยงานพิมพ์ไอของแบบพิมพ์ของกรมสรรพากรของกรมการศึกษาทั้งหมดทั้งปวงเจ้าซุนรับหมดเลยแล้วคนมาเข้าคิวจะมาขอพิมพ์มากบางรายไม่ได้คิวพิมพ์แล้วก็โมโหกลับไปก็มีทำงานแทบไม่ทันก็คิด 4-5 ชั่วโมงก็สำเร็จลงพิมพ์ในความคิดเป็นการสำเร็จทางความคิดแต่ในรูปธรรมไม่มีลงพิมพ์ที่แท้จริงเป็นการนอนเพ้อฝันเพ้อไปทั้งวันทั้งคืนเพ้อไปทั้งคืนจนนอนไม่หลับแล้วก็ได้นอนตื่นเช้าตอนเช้าขึ้นมาตื่นไปทำงานไม่ทันแทบจะถูกไล่ออกถูกตัดเงินเดือนก็มีอันนี้เป็น3ตัวอย่างที่ยกมาว่าคนเราจะมัวแต่เอาแต่เพ้อไม่ได้คือถ้าเราเอาแต่เพ้ออย่างเงี้ยความคิดของเราเอาแต่เพ้อแล้วโดยไม่ได้มีการกระทำอันนี้เป็นความคิดวิปริตนะแล้วก็อันตรายมากเพราะว่าเราเพ้อแล้วเราไม่ลงมือทำมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นการที่เพ้อแล้วไม่ได้ทำอะไรคิดได้แต่ไม่ทำเนี่ยมันแอคชั่นนะว่ามันไม่มีแอคชั่นเลยมันก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วมันเสียเวลาผลที่ได้มันไม่มีอะไรได้เลยมันเสียทั้งเวลาเสียทั้งความคิดเสียทั้งงานอย่างไรเสียทั้งพลังสมองที่จะไปคิดเรื่องอื่นๆอันนี้แค่คิดก็พลาดแล้วแค่คิดก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จคิดแล้วไม่ทำได้แต่เพ้อไปวันๆคนพวกนี้นี่จังหวะเราบอกว่าก็อย่าเป็นคนที่จะเพ้อในเรื่องพวกนี้ที่มันเพ้ออย่างนี้ไม่ได้ยังไงก็ต้องทำนะผมอ่านต่อนะเมื่อวันซืนนี้เองเจ้าซุนทราบว่าข้ามาพลัดอยู่กรุงเทพก็มาหาดูแก่ลงไปมากแต่ความคิดที่จะมั่งมีก็คงอยู่ตามเดิมบอกกับข้าว่าเดี๋ยวนี้ได้เป็นประธานกรรมการในบริษัทดงพระยาไฟจำกัดอธิบายว่าเป็นบริษัททำแร่เงินมีทุน 40,000 ช่างหุ้นละ 5,000 บาทแต่เจ้าซุ่นกับข้าก็ชอบกันมานานถ้าข้าต้องการแชร์จัดให้ถูกเพียงแชร์ละ700 บาทก็ได้แต่ไม่ได้มากเพราะแชร์เต็มเสียแล้วฝ่ายข้าฟังดูมันไม่เข้าทีด้วยไม่เคยได้ยินใครว่าแร่เงินมีที่ดงพระยาไฟข้าก็ขอบใจเจ้าซุ่นแล้วบอกว่าไม่ต้องการแต่เจ้าซุ่นอย่ายัดเยียดให้ได้ว่าจะได้เป็นการสนองคุณที่ข้าได้เคยมีมาแต่ก่อนในที่สุดตกลงข้าให้ยืมเงิน400 บาทเจ้าซุนก็ยิ้มย่องลากลับไป จังหวะหลังก็บอกก็ตอนเมื่อวันซืนนี้ที่อยู่กรุงเทพเจ้าซุนก็มาหาในฐานะที่คนคุ้นเคยกันรู้จักกันแล้วก็มามีโปรเจกต์หนึ่งก็คือทำแร่ว่าเจ้าซุ่นเนี่ยไปเป็นประธานกรรมการในบริษัทดงพระยาไฟจำกัดนะทำแร่เงินมีทุนจดทะเบียน 40,000 ช่างหุ้นละ 5,000 บาทแต่ว่าในฐานะกันเองจะหาให้จะขายให้หุ้นละ700 บาทจาก 5,000 ขายให้700เพราะแกเป็นประธานกรรมการเจ้าซุ่นเป็นประธานกรรมการจังหวัดหลังก็มีความรอบรู้ก็บอกว่าดงพญาไฟมีแร่เงินที่ไหนอันนี้ก็คงจะเป็นคาแรคเตอร์เดิมก็บอกว่าไม่ต้องการแชร์ไม่ต้องการอะไรแล้วก็ดูมันไม่ใช่มันก็คงจะเป็นคาแรคเตอร์เดิมแบบเดิมแต่สุดท้ายก็ขอเงินไปแล้วก็จางวังหลับก็ให้เงินเจ้าซุ่นไป400 บาทแล้วก็เขาก็ลากลับไปอันนี้ก็เป็นการวิธีตบทรัพย์ชนิดหนึ่งในการทำมาค้าขายเราจะเจอพวกนี้เยอะเอาความคิดมาขายแต่ขายแล้วก็ขอเงินก่อนโดยไม่มีอะไรเป็นหลักประกันอย่างเงี้ยต้องดูให้ออกนะอันนี้ก็เกิดจากในเรื่องของวิธีการพูดคำว่าพูดแบบนี้ในยุคนี้ก็มีเยอะแยะลองดูยุคไหนก็มีอันนี้จดหมายนี้เป็น100 ปีมาแล้วผมอ่านต่อนะในโลกเรามันมีเจ้าซุ่นอยู่มากคือคนชนิดที่ชอบหาเงินในหัววันละ 5,000 ช่างยิ่งกว่าหาเป็นบาทวันละ5 บาทคนชนิดนี้ถ้าเสียไม่ได้ก็ให้ยืมเงินเสียเล็กน้อยดีกว่าที่จะจ้างไว้ใช้ด้วยเวลามาทำงานมันคงค่อยๆย่องเข้าประตูออฟฟิศเหมือนลูกหมาที่ถูกไอ้ตัวใหญ่มันกัดมาใหม่ๆต้องหยุดเลียแผลตามทางร่ำไปครั้นเวลาเลิกสิกลับมีอาการผุนผันลุกจากเก้าอี้เหมือนกริยาเสือที่โจรกัดเนื้อ
ในที่ทำการคงมีคนชนิดนี้อยู่ด้วยเสมอและถ้าตามันเป็นไฟเจ้าของออฟฟิศก็คงต้องซื้อนาฬิกาวันละเรือนเป็นอย่างน้อยด้วยมันคงดูนาฬิการ่ำไปจนเครื่องจักรแลลานละลายไปกับที่อันหนึ่งคนพวกนี้ต้องการให้หนุมานหรือใครๆช่วยยึดรถพระอาทิตย์ไว้วันละ2 ชั่วโมงในตอนเช้าช่วยล่างหรือเติมแรงมอเตอร์ไซค์ให้เร็วขึ้นอีก2 ชั่วโมงในตอนบ่ายคนพวกนี้ถ้าไม่เปลี่ยนใจเสียก็ยากที่จะได้ดีแต่ช้ามีความหวังอยู่ว่าเจ้าคงไม่เป็นเช่นนั้นอันนี้ก็จางวังหลับก็สรุปว่าเจ้าสนต้องไม่ใช่คนแบบนั้นต้องอย่าเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าในโลกนี้เนี่ยมันมีคนแบบเจ้าซุนเยอะคือมีคนแบบเจ้าซุนเยอะคือต้องการหาเงินวันเป็นล้านแบบนี้คือรวยในค่ำคืนอะไรแบบนี้ซึ่งบนโลกนี้มันแทบจะหาไม่ได้ถึงหาได้มันก็ไม่ยั่งยืนมันก็มีโอกาสที่จะได้อยู่แต่มันน้อยในคนที่จะได้แบบนั้นมันน้อยแล้วก็มันยากที่จะยั่งยืนได้เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่หามาได้แล้วมันยั่งยืนเนี่ยมันต้องมีฐานมีรองรับที่มันแข็งแรงพอที่มันดีพอความแข็งแกร่งของฐานนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทีนี้ในโลกนี้มันมีคนแบบเจ้าซุนเยอะแล้วก็จางวังหลับก็บอกว่าถ้าเราเจอคนแบบนี้ก็หลีกไปเสียจะเอามาเป็นหุ้นส่วนเป็นพันธมิตรหรือค้าขายด้วยก็คงไม่เหมาะนะถ้ารำคาญก็ให้เงินไป300-500อย่างที่จางวังหลับให้เจ้าซุนไป400 บาทแบบนี้รำคาญมากก็ให้เงินไปแล้วก็เป็นคลาไปก็จบแต่ถ้าในออฟฟิศเราเจอคนแบบนี้แล้วในคนแบบนี้ก็จะมีลักษณะก็คือตอนเช้าก็อยากจะเหมือนจะให้เอาหนุมานมาฉุดรถไว้นะ8 โมงต้องมาทำงาน8 โมงก็ฉุดช้าไปได้2 ชั่วโมงแบบนี้ขี้เกียจมาทำงานแล้วตอนบ่ายก็อยากจะรีบกลับเร็วๆรีบกลับเร็วๆก็ต้องไปจ้างหนุมานมาเร่งหรือเติมแรงให้มันเร็วขึ้นเร่งเครื่องยนต์ของหนุมานให้มันเร็วขึ้นเพื่อที่จะให้ถึง4 โมงเย็น5 โมงเย็นเร็วๆให้ถึงเวลาเลิกออฟฟิศเร็วกว่าสัก2 ชั่วโมงคือขี้เกียจทำงานแต่จะหาเงินในทางความคิดในทางหาเงินทางลัดด้วยก็อาจจะเป็นอุบายโกงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะหาเงินทางลัดที่จะไปล้วงเงินจากกระเป๋าคนอื่นมาด้วยแบบวิธีที่ไม่ชอบทำวิธีที่ชอบฉนแบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรงนะครับโอ้ยังมีอีกครึ่งหนึ่งนะก็ถ้าเป็นแบบนี้ในจดหมายฉบับที่5ผมจะแบ่งเป็น2 ตอนดีกว่า นะในตอนต่อไปก็จะเป็นจดหมายของเจ้าสนที่เขียนจากฉะเชิงเทราแล้วก็ฟ้องสมุหาแสงฟ้องไปพ่อว่าสมุหาแสงนี่ใช้ไม่ได้อันนี้ยังอีกยาวถ้างั้นแบ่งเป็น2 ตอนก็แล้วกันในจดหมายฉบับที่5ผมค้างแค่นี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในตอนต่อไปก็จะเป็นตอนที่7ในจดหมายฉบับที่5เนี่ยตอนหลังก็จะเป็นเรื่องของเจ้าสนเขียนจดหมายไปฟ้องพ่อว่ากลับมาทำงานที่โรงงานแล้วที่โรงสีแล้วไม่อยากทำงานกับสมุแสงก็คือเจ้านายที่เป็นหัวหน้าของเจ้าสนแล้วก็เขียนไปฟ้องพ่อแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าในตอนต่อไปผมจะพูดว่าเราจะอ่านให้ฟังว่าจางวังรำมีความคิดเห็นอย่างไรสอนลูกเรื่องนี้อย่างไรนะสำหรับในตอนนี้ผมคิดว่าจบแค่นี้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นจางวังรำตอบจดหมายเจ้าสนในเรื่องที่ไม่ตัดสินใจไม่เดินทางรอบโลกแล้วรีบกลับมาทำงานจดหมายจางวังรำตอนที่7ตอนที่7เนาะในจดหมายฉบับที่5ผมขอจบลงเพียงเท่านี้เมื่อท่านเข้าไปดูใน YouTube Channel ของผมมันก็จะมีหลายหมวดหลายหมู่ก็เลือกดูเอาแล้วก็กดติดตาม Subscribe ด้วยจดหมายจางวังรำเป็นเรื่องที่สนุกผมอยากให้ติดตามทุกตอนแล้วก็ไปฟังซ้ำๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็สวัสดีปีใหม่จดหมายจางวังรำตอนที่8จดหมายฉบับที่5ในตอนหลังก็จะเป็นวิดีโอตอนต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ